สวัสดีครับผู้ใฝ่ธรรมทุกท่านวันนี้มาร่วมศึกษาหัวข้อความคิดกับความรู้สึกวันนี้เราศึกษาวิถีอัตถธรรมเป็นสิ่งสำคัญที่เราจะต้องทำความเข้าใจว่าอะไรคือความคิดอะไรคือความรู้สึกวันนี้เราจะเข้าถึงจิตพุทธะของเราที่ตรงจุดญาณทวารนั้นได้เราจะใช้ความคิดหรือใช้ความรู้สึกในการเข้าหาเรามาร่วมศึกษากันดูครับก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจก่อนว่าไตรลักษณ์ที่เราได้รับมานั้นเป็นไตรลักษณ์ที่มีรูปลักษณ์หรือไร้รูปลักษณ์ไตรลักษณ์ที่เราได้รับนั้น1 จุดญาณทวารเราก็เห็นแล้วว่าจุดนั้นเป็นตำแหน่งที่อยู่บนร่างกายซึ่งร่างกายก็คือรูปนั่นแสดงว่าจุดญาณทวารก็มีรูปลักษณ์ต่อมาคาถา5 คำคาถา5 คำที่1นั้นหมายถึงแดนนิพพานนะครับแล้ววันนี้เราจะเข้าสู่แดนนิพพานได้อย่างไรนิพพานอยู่ที่ไหนนะครับหลายคนอาจจะคิดว่านิพพานก็อยู่ตรงจุดนั้นก็ไม่แปลกครับแต่แท้จริงแล้วนิพพานอยู่ทุกคนทุกแห่งที่ใดมีธรรมะที่นั่นก็มีนิพพานแต่ประเด็นอยู่ที่ว่าเราจะเข้าสู่นิพพานเข้าตรงไหนก็คือตรงจุดญาณทวารนั่นเองนั่นแสดงว่าคาถา5 คำก็คือจุดญาณทวารเช่นเดียวกันก็แสดงว่าคาถา5 คำนั้นก็มีรูปอย่างไรก็คือเสียงที่เราท่องออกมาก็คือรูปของเสียงตัวหนังสือที่เราเขียนบนกระดาษก็คือรูปของตัวหนังสือและที่สำคัญแท้จริงแล้วนะครับคาถา5 คำก็คือเพื่อให้เราปฏิบัติเข้าสู่นิพพานเราจะเข้าได้ก็ต้องเข้าที่จุดนั้นก็คือจุดญาณทวารนะครับไตรลักษณ์ข้อที่3ก็คือตราลัญจกรสำคัญที่สุดก็คือจุดจือกับจุดห้ายนะครับเวลาเราอุ้มตาเราจะกดจุดจือและจุดห้ายและรวบมือรวมเป็นหนึ่งเดียวนะครับความหมายนั่นก็คือบอกให้รู้ว่าจือกับห้ายต้องรวมเป็นหนึ่งนะครับเพราะนั้นจือกับห้ายต้องรวมเป็นหนึ่งแล้วมันรวมอย่างไรจือคือจุดเริ่มต้นห้ายคือจุดสิ้นสุดนะครับเพราะฉะนั้นจุดเริ่มต้นของความคิดอยู่ที่ไหนก็คืออยู่ที่ตรงจุดญาณทวารแล้วจุดสิ้นสุดของความคิดล่ะมันกลับไปตรงไหนนั่นก็คือจุดญาณทวารนั่นเองเพราะฉะนั้นเราจะต้องรวมจุดเริ่มต้นกับจุดสิ้นสุดให้เป็นหนึ่งคือจริงๆปกติของธรรมชาติจุดเริ่มต้นกับจุดสิ้นสุดมันก็คือจุดเดียวกันอยู่แล้วเราลองเขียนวงกลมดูนะครับเมื่อเราเขียนวงกลมด้วยวงเวียนเราเริ่มจุดหรือเริ่มเขียนวงเวียนจากจุดไหนก็ตามเมื่อเราเริ่มวงไปเรื่อยๆจุดเริ่มต้นกับจุดสิ้นสุดจะมาบรรจบกันพอดีนั่นจึงกลายเป็นวงกลมใช่ไหมครับเพราะนั้นความเป็นธรรมชาตินั่นหมายถึงจือกับห้ายต้องรวมเป็นหนึ่งก็คือจือก็คือความว่างก็คือจิตห้ายก็คือความมีก็คือกายเพราะฉะนั้นกายกับจิตรวมกันตรงไหนล่ะครับนั่นก็คือรวมกันที่จุดญาณทวารนะครับนั่นคือจุดศูนย์รวมของกายกับจิตเพราะฉะนั้นสภาวะของความเป็นพุทธะก็คือจุดนั้นนั่นเองเพราะฉะนั้นไตรลักษณ์ทั้ง3ก็คือจุดญาณทวารแสดงว่าไตรลักษณ์ทั้ง3มีรูปลักษณ์และเป็นหนึ่งเดียวกันก็คือจุดญาณทวารนั่นเองแต่ประเด็นสำคัญวันนี้เมื่อเรารู้ไตรลักษณ์แล้วเราจะเข้าหาจิตพุทธะของเราโดยอาศัยไตรลักษณ์นี้ได้อย่างไรเพราะฉะนั้นไตรลักษณ์ก็คือจุดญาณทวารเพราะฉะนั้นเราจะต้องโฟกัสไปที่จุดญาณทวารเพราะฉะนั้นเรามักจะได้ยินนักธรรมวุโสพูดอยู่เสมอว่าการบำเพ็ญจิตก็คือมันสำรวมจิตมันย้อนมองส่องตนมีสติรู้ตั้งมั่นอยู่ที่ตรงจุดนี้อยู่เสมอตลอดเวลานะครับ
แล้วอะไรล่ะครับที่เรียกว่าเรากลับไปตรงจุดนี้เราสำรวมไปตรงจุดนี้แล้วนะครับเพราะนั้นเราจะต้องแยกให้ออกว่าอะไรคือความคิดอะไรคือความรู้สึกนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เรากำลังคุยกันว่าเราจะเข้าหาถึงจิตพุทธะของเราได้อย่างไรเพราะฉะนั้นเราจะต้องอาศัยร่างกายเพราะไตรลักษณ์ที่เราได้รับมานั้นอยู่ที่ร่างกายและอยู่ที่ตรงจุดญาณทวารเพราะฉะนั้นเราจะอาศัยความคิดซึ่งความคิดมันก็คือจิตเราอาศัยจิตไปหาจิตไม่ได้แน่นอนก็เหมือนวันนี้เรากินข้าวเราจะกินข้าวเราต้องการความอิ่มเราแค่คิดว่าเรากินข้าวทุกคนคิดว่าแค่เราคิดว่ากินข้าวเราจะอิ่มไหมครับแน่นอนมันไม่อิ่มนะฮะเพราะฉะนั้นเราจะต้องกินจริงๆนะฮะกินจริงๆครับข้าว1 จานเราจะต้องกินมันไปเรื่อยๆจนหมดจานหรือจนกว่าจะอิ่มนะนั่นเราถึงจะรู้ว่าโอ้ความอิ่มแท้จริงมันเป็นอย่างไรมันทำให้เรามีพลังทำให้เราสามารถที่จะเคลื่อนไหวพูดทำงานภารกิจต่างๆได้นั่นคือผลของมันนะครับเช่นเดียวกันวันนี้เราบำเพ็ญจิตเราจะต้องโฟกัสไปที่ตรงจุดญาณทวารเป็นหลักนะครับเพราะอนุตตรธรรมลงมาก็เพื่อชี้ให้เรารู้ถึงจิตให้เรารู้ถึงจุดสถิตของจิตญาณนะฮะซึ่งเป็นจิตศูนย์รวมของกายกับจิตนะถ้าเราไม่รู้จุดนี้เราจะเข้าหาจิตก็เป็นสิ่งที่ยากเพราะเมื่อเรากำหนดจุดผิดจุดมันก็คือผิดไปเลยนะครับเพราะจุดศูนย์รวมของกายกับจิตนั้นมันมีเพียงจุดเดียวเท่านั้นนะครับก็คือจุดญาณทวารเพราะอริยเจ้าทั้งหลายก็ล้วนตรัสรู้อยู่ที่ตรงจุดนี้ทั้งสิ้นครับนะฮะเพราะนั้นวันนี้เราจะต้องหมั่นกำหนดจิตของเรานั้นลงไปตรงจุดนี้นะฮะเมื่อเราฝึกฝนเราหมั่นกำหนดหมั่นสำรวมอยู่บ่อยๆเราก็จะสามารถที่จะรู้สึกได้นะฮะความรู้สึกทางพุทธศาสนาเรียกว่าเวทนาเพราะนั้นเวทนาหรือความรู้สึกตรงนี้ต้องเป็นความรู้สึกทางกายเท่านั้นก็คือเป็นความรู้สึกที่ตรงจุดญาณทวารเท่านั้นเพราะฉะนั้นความรู้สึกนั้นเป็นอย่างไรมีชื่อเรียกต่างๆมากมายก็แล้วแต่นะคนจะเรียกชื่อมันว่ามันรู้สึกอย่างไรแต่ประเด็นสำคัญที่สุดก็คือมันรู้สึกตรงนั้นจริงๆนะฮะเพราะฉะนั้นเราจะต้องแยกให้ออกว่าคิดว่ารู้สึกกับรู้สึกจริงๆก็ไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเราแค่คิดว่าเราอยู่ตรงนั้นเรารู้สึกอยู่ตรงนั้นนั่นก็คือมายาครับก็เหมือนเราคิดว่าเรากินข้าวแล้วเราจะอิ่มได้ยังไงเพราะฉะนั้นเราต้องรู้สึกจริงๆครับมีหลายคนที่ไม่สามารถกำหนดจิตและสามารถรู้สึกตรงนั้นได้เพราะจิตมันยังฟุ้งจิตมันยังวุ่นวายสับสนจิตมันยังมีความยึดมั่นยึดติดมีอัตตาที่สั่งสมไว้มากมายทำให้ไม่สามารถสงบพอและสามารถทำให้กายกับจิตรวมเป็นหนึ่งได้เพราะฉะนั้นเราจะต้องมีความศรัทธาเชื่อมั่นต่อจุดนี้จริงๆนะแล้วเราลงมือทำลงมือปฏิบัติลงมือฝึกฝนไม่ว่าจะยืนเดินนั่งนอนทำอะไรก็แล้วแต่เราจะต้องหมั่นสำรวมหมั่นกำหนดจิตของเราไว้ตรงจุดนั้นเมื่อไหร่ที่เรากำหนดแล้วเราสามารถรู้สึกได้นะก็คือมีเวทนาที่ร่างกายตรงจุดนั้นนะนั่นแหละสติเกิดแล้วครับเพราะไอ้ความรู้สึกที่รู้สึกตรงนั้นนั่นจึงเรียกว่าสติครับนะเพราะนั้นเมื่อมันคือสตินะเราก็จะต้องประคองรักษามันนั่นจึงเรียกว่าเจริญสติก็คือเราประคองรักษาความรู้สึกที่ตรงจุดนั้นให้มันยาวนานขึ้นเรื่อยๆนะครับยิ่งเรารักษาให้ยาวนานขึ้นมากเท่าไหร่สมาธิก็ยิ่งมั่นคงมากเท่านั้นเมื่อสมาธิมั่นคงมากเท่าไหร่ปัญญาก็ส่องแสงสว่างมากเท่านั้นเช่นเดียวกันนะยิ่งเราฝึกฝนไปเท่าไหร่ปัญญาของเรายิ่งสว่างมากเท่านั้นแน่นอนเราก็จะมองเห็นความจริงชัดเจนขึ้นเรื่อยๆนะครับตรงนี้แหละครับที่เขาเรียกว่าวิปัสสนากรรมฐานเพราะฉะนั้นการทำวิปัสสนากรรมฐานก็คือทำให้จิตนิ่งสงบเข้าสู่ความเป็นพุทธะดั้งเดิมแล้วจิตพุทธะนั้นก็สามารถที่จะสำแดงออกมาทำให้เรามองเห็นในสรรพสิ่งต่างๆทั้งหลายเป็นไปตามความเป็นจริงเพราะฉะนั้นการมองไม่ได้มองด้วยสายตาแน่นอนนะครับแต่ใช้จิตเดิมแท้ตรงจุดนั้นมองผ่านทางสายตาสัมผัสรู้ทางกายทุกสิ่งทุกอย่าง
นะออกไปก็คือทางอายตนะทุกอย่างจึงสามารถเข้าถึงสภาวะธรรมมองเห็นความเป็นจริงที่สรรพสิ่งทั้งหลายมันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนี่แหละครับนี่คือสิ่งที่ผู้บำเพ็ญจะต้องฝึกฝนนะเพราะฉะนั้นเราจะต้องแยกให้ออกว่าคิดว่ารู้สึกคิดว่าอยู่ตรงนั้นกับรู้สึกจริงๆไม่เหมือนกันครับนะฮะเพราะฉะนั้นเราจะต้องทำให้มันรู้สึกจริงๆก็เหมือนเราเอามือมาจับแขนของเราก็จะรู้สึกได้แต่ถ้าเราเอามือแค่มาป้องรอบๆโดยที่มือของเรายังไม่ได้สัมผัสแขนเราก็ไม่มีทางรู้สึกใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นมือกับแขนจะต้องสัมผัสกันต้องรวมกันมันจึงจะรู้สึกเช่นเดียวกันครับกายกับจิตเมื่อมันรวมกันครับมันก็จะรู้สึกได้ที่ตรงจุดนั้นครับแต่รู้สึกอย่างไรนั่นคือสิ่งที่ผู้บำเพ็ญจะต้องไปฝึกฝนไปทำมันด้วยตัวเองเพราะฉะนั้นคนที่ทำได้แล้วก็จะรู้ว่าเป็นอย่างไรนะเพราะฉะนั้นเราคุยสนทนากับผู้ที่รู้และเข้าใจเราจึงจะรู้ว่าไอ้สิ่งที่เราสัมผัสรู้ตรงนั้นมันถูกต้องหรือไม่อย่างไรเมื่อเรารู้แล้วว่ามันถูกต้องแล้วฝึกฝนไปเรื่อยๆครับแล้วเราก็จะยิ่งชัดเจนนะครับปัญญาของเราก็จะยิ่งส่องแสงสว่างมากยิ่งขึ้นนะฮะเมื่อเราไปอ่านคัมภีร์คำสอนต่างๆเราก็จะเข้าใจความหมายในประโยคต่างๆเหล่านั้นซึ่งเมื่อก่อนเราใช้จิตปุถุชนไปตีความไปสัมผัสรับรู้ในตัวหนังสือนั่นก็คือมันก็แค่รู้แค่ความหมายของตัวหนังสือแต่เราไม่สามารถเข้าถึงสภาวะธรรมอันแท้จริงในความหมายของตัวหนังสือเหล่านั้นที่อริยเจ้าต่างๆทั้งหลายได้บอกไว้นะครับเพราะฉะนั้นต้องพิสูจน์ด้วยตัวเราเองครับเพราะฉะนั้นคนที่กินด้วยตัวเองจึงจะรู้ว่าความอิ่มนั้นเป็นเช่นไรครับวันนี้ร่วมศึกษาหัวข้อความรู้สึกกับความคิดเพียงเท่านี้ครับมีโอกาสร่วมศึกษากันใหม่ครับสวัสดีครับ